Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมากๆลองนึกภาพตามนะครับตู้ยาเก่าๆที่บ้านคุณย่าคุณยายอาจจะมีขวดโหลสมุนไพรแห้งๆกลิ่นหอมอ่อนๆลอยมามันทำให้ผมนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งครับ Forgotten Home Apothecary Reviewed ที่เราจะมาแกะรอยภูมิปัญญาในนั้นกันวันนี้สวัสดีค่ะใช่เลยค่ะภาพนั้นชัดมากเลยแล้วจริงๆตอนนี้กระแสความสนใจเรื่องสมุนไพรการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติกำลังกลับมาเลยนะคะครับจริงๆด้วยเหมือนคนเริ่มมองหาทางเลือกอื่นนอกเหนือจากยาแผนปัจจุบันมากขึ้นอาจจะเพราะกังวลเรื่องผลข้างเคียงหรืออยากดูแลตัวเองแบบองค์รวมมากขึ้นค่ะหัวใจหลักของหนังสือ Forgotten Home Apothecary Reviewed เล่มนี้เลยนะคะคือเขาอธิบายว่าสมุนไพรเนี่ยทำงานกับร่างกายเราแบบอ่อนโยนค่ะมันไม่ใช่การเข้าไปแบบกดอาการหรือบังคับอะไรนะคะอ๋อครับแต่เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้กลไกการฟื้นฟูตามธรรมชาติของร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้นเองอย่างเช่นชาคาโมไมล์อุ่นๆที่ช่วยให้เราผ่อนคลายเนี่ยค่ะครับที่ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นใช่ค่ะมันไม่ใช่เพราะตัวยาไปกดประสาทนะคะแต่เป็นการเข้าไปบำรุงปลอบประโลมให้ระบบประสาทเราสงบลงเองซึ่งหนังสือก็จะเน้นว่ามันต่างจากยาบางตัวที่อาจจะแค่ระงับอาการชั่วคราวฟังดูเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนกว่านะครับที่บอกว่าทำงานอย่างอ่อนโยนหมายความว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยไหมครับกว่าจะเห็นผลชัดเจนเมื่อเทียบกับยาแผนปัจจุบันอืมใช่ค่ะอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความสม่ำเสมอด้วยเพราะมันเป็นการปรับสมดุลจากข้างในแต่ข้อดีก็คือผลข้างเคียงมักจะน้อยกว่าแล้วก็เป็นการดูแลที่ต้นเหตุมากกว่าค่ะเข้าใจเลยครับเหมือนเราค่อยๆบำรุงต้นไม้ให้แข็งแรงจากรากไม่ใช่แค่ฉีดยาฆ่าแมลงตอนมีปัญหาถูกต้องเลยค่ะแล้วการที่เราลงมือเตรียมสมุนไพรเองตามที่หนังสือแนะนำเนี่ยนะคะมันเหมือนเป็นการฝึกสติทำให้เรากลับมาใส่ใจร่างกายสุขภาพตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ ครับเป็นการเพิ่มให้เราดูแลตัวเองได้จริงๆนะครับวันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกถึงเกร็ดความรู้เด่นๆจากหนังสือเล่มนี้ที่คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันได้เลยมาเริ่มกันเลยนะครับในหนังสือมีสมุนไพรน่าสนใจเยอะมากแต่ขอยกตัวอย่างสัก 2-3 ตัวนะครับอย่าง Elderberry นี่เป็นยังไงบ้างครับเห็นว่าเด่นเรื่องไวรัสใช่ค่ะ Elderberry นี่เด่นมากเรื่องต้านไวรัสแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันค่ะในหนังสือจะแนะนำวิธีทำเป็นไซรัปเก็บไว้ทานโดยเฉพาะช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆหรือช่วงที่เริ่มรู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดนะคะอ๋อทำเป็นไซรัปนี่เองค่ะทำไม่ยากเลยแล้วก็เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่ายาบางชนิดโดยเฉพาะสำหรับเด็กๆค่ะน่าสนใจมากครับแล้วกระเทียมเหรอครับ garlic อันนี้เป็นของคู่ครัวไทยอยู่แล้วแต่ในหนังสือมีมุมมองอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีค่ะกระเทียมเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าดีต่อภูมิคุ้มกันต้านจุลชีพได้แต่หนังสือให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจมากคือวิธีใช้ประโยชน์สูงสุดจากมันนะคะยังไงครับเขาแนะนำว่าเวลาจะใช้กระเทียมเนี่ยให้บุบหรือสับก่อนแล้วทิ้งไว้สักครู่ประมาณ 10-15 นาทีก่อนจะเอาไปปรุงอาหารหรือกินสดทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยนะครับทำไมล่ะครับค่ะเพราะการทุบหรือสับเนี่ยมันจะกระตุ้นเอนไซม์ในกระเทียมให้สร้างสารสำคัญที่ชื่ออะลิซินซึ่งเป็นตัวออกฤทธิ์หลักในการเสริมภูมิคุ้มกันและต้านจุลชีพค่ะถ้าเราสับแล้วเอาไปโดนความร้อนเลยทันทีสารนี้อาจจะถูกทำลายไปก่อนโหแค่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนี่สร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้เลยเหรอครับเป็นรายละเอียดเล็กๆที่สำคัญจริงใช่ค่ะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มีประโยชน์มากซึ่งในหนังสือมีแบบนี้เยอะเลยค่ะๆครับน่าสนใจมากงั้นขออีกสักตัวอย่างได้ไหมครับโรสแมรี่ล่ะครับโรสแมรี่ก็ดีมากค่ะในหนังสือพูดถึงสรรพคุณเรื่องช่วยความจำการไหลเวียนเลือดโดยเฉพาะเลือดที่ไปเลี้ยงสมองค่ะวิธีใช้ง่ายๆก็คือชงเป็นชาดื่มตอนเช้าหรือช่วงที่ต้องการสมาธิค่ะกลิ่นหอมๆของมันก็ช่วยให้รู้สึกสดชื่นด้วยชงเป็นชาโรสแมรี่
ก็น่าลองนะครับ ทีนี้พอเรามีสมุนไพรดีๆแล้วการเก็บรักษานี่สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ ไม่งั้นสรรพคุณหายหมด สำคัญมากๆเลยค่ะ หนังสือเน้นเรื่องนี้พอสมควรเลย เพราะสมุนไพรจะเสื่อมคุณภาพเร็วมาก ถ้าเก็บไม่ถูกวิธีค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องภาชนะ ภาชนะ ค่ะ ควรใช้เป็นภาชนะแก้ว แล้วก็ควรเป็นแก้วสีเข้ม เช่น สีชา สีเขียวหรือสีน้ำเงินค่ะ เพราะสีเข้มจะช่วยป้องกันแสงแดด แล้วก็รังสี UV ไม่ให้เข้าไปทำลายสารสำคัญในสมุนไพรค่ะ อ๋อ ขวดแก้วสีชานี่เอง นึกว่าแค่เก็บในที่มืดก็พอแล้วซะอีก ที่มืดและเย็นก็สำคัญค่ะ ความร้อนเป็นศัตรูตัวฉกาจเลย มันจะทำให้น้ำเงินหอมระเหย แล้วก็สารออกฤทธิ์ต่างๆ สลายตัวไปได้ง่าย ควรเก็บในตู้ที่ปิดสนิท ห่างจากแสงแดดโดยตรง แล้วก็ห่างจากเตาไฟหรือบริเวณที่มีความร้อนค่ะ ครับ แล้วเรื่องความชื้นล่ะครับ อันนั้นก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ต้องแน่ใจว่าภาชนะปิดได้สนิทจริงๆ ป้องกันอากาศและความชื้นเข้าไปข้างใน ไม่งั้นสมุนไพรอาจจะเสียหรือขึ้นราได้ง่ายๆเลยค่ะรู้ว่าควรใช้เมื่อไหร่หรืออันไหนเก่าแล้วค่ะ ครบถ้วนเลยครับเรื่องการเก็บรักษา ทีนี้นอกจากตัวสมุนไพรแห้งๆแล้ว ในหนังสือยังแนะนำวิธีการเตรียมยาในรูปแบบอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ เห็นมีพูดถึงทิงเจอร์บาล์มอะไรพวกนี้ด้วย ใช่ค่ะ หนังสือครอบคลุมหลายรูปแบบมากค่ะ ตั้งแต่เบสิกสุดๆ อย่างการชงชาสมุนไพรหรือที่เรียกว่า infusions ซึ่งเหมาะกับการสกัดสารที่ละลายในน้ำได้ดี แล้วก็ทำง่ายที่สุดค่ะ ครับชานี้คุ้นเคยกันดี ค่ะ แล้วก็จะมี tinctures อันนี้จะเป็นการสกัดด้วยแอลกอฮอล์หรือบางทีก็ใช้กรีซารีน ข้อดีคือมันจะสกัดสารออกฤทธิ์ได้เข้มข้นกว่า แล้วก็เก็บไว้ได้นานมากๆ เป็นปีเลยค่ะ อ๋อ ที่เป็นหยดๆใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใช้ทีละไม่เยอะแล้วก็มีบอมส์หรือยาหม่องที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละค่ะ อันนี้จะใช้ไขมันหรือขี้ผึ้งเป็นตัวนำพาสมุนไพรเหมาะสำหรับใช้ทาภายนอก บรรเทาอาการทั้งผิวหนัง ปวดเมื่อยแมลงกัดต่อยอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ สุดท้ายก็มีซีรัปส์ค่ะ อันนี้จะปรุงรสหวานด้วยน้ำผึ้งหรือน้ำตาลทำให้ทานง่ายเหมาะสำหรับเด็กๆ หรือใช้บรรเทาอาการไอเจ็บคอค่ะ หนังสือจะค่อยๆแนะนำไปทีละขั้นตอนเลยค่ะ จากง่ายๆ ไปสู่เทคนิคที่ซับซ้อนขึ้น เหมือนมีคู่มือทำตู้ยาประจำบ้านฉบับสมบูรณ์อยู่ในมือเลยนะครับเนี่ย ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือการมีตู้ยาจากสมุนไพรแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการรักษาการป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่มันเป็นการส่งเสริมมุมมองการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจริงๆ ครับ เป็นการพึ่งพาตัวเองมากขึ้น แล้วก็เป็นการกลับไปเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษเราด้วยค่ะ จริงด้วยครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก และทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของข้อมูลอันมีค่าจากหนังสือ Forgotten Home Apothecary Reviewed โดย Cody J. Donatus เท่านั้นนะครับ ใช่ค่ะ ยังมีรายละเอียดอีกเยอะมาก ทั้งสูตรการเตรียมยาแต่ละชนิดแบบละเอียดเลยนะคะ ชา ทิงเจอร์ บาล์มซิรัปต่างๆ ครับ รวมถึงเทคนิคการเก็บเกี่ยวสมุนไพร การตากแห้ง การเก็บรักษาที่ถูกต้อง แล้วก็ข้อมูลสมุนไพรอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจนะคะ อยากจะรู้ลึกรู้จริง หรืออยากลองลงมือทำดู ลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านเพิ่มเติมได้ค่ะ ถือเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรง แล้วก็ได้เปิดโลกทัศน์เรื่องสมุนไพรด้วยค่ะ ครับ แล้วก็มีคำถามที่เราอยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังแล้ว แนวคิดเรื่องตู้ยาประจำบ้าน การกลับมาใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพแบบนี้เนี่ยน่าสนใจนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงกันบ้างไหมครับ หรือมีใครเคยลองทำตามแนวทางในหนังสือเล่มนี้แล้วบ้าง มีประสบการณ์เป็นอย่างไรมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ค่ะ การหันกลับไปหาภูมิปัญญาดั้งเดิมเหล่านี้ บางทีอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการสร้างสมดุลแล้วก็เติมเต็มสุขภาพกายใจของเราในโลกยุคใหม่ที่ค่อนข้างเร่งรีบและวุ่นวายแบบนี้ค่ะ ครับ วันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการพูดคุยของเรานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ